ช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็หันมาทำอาหารกินเองที่บ้านแถมยังมีมือใหม่เกิดขึ้นอีกแต่มือใหม่นี่แหละค่ะมักจะกังวลว่าอุปกรณ์ในครัวของเรามีมากพอไหมวันนี้นะคะป้าป้อมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เหมาะกับคอนโดเล็กๆและมือใหม่หัดทำครัวค่ะมาดูกันเลยนะคะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสำหรับอุปกรณ์ทำครัวชุดแรกที่ป้าป้อมอยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือมีดและเขียงเพราะป้าป้อมถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เตรียมอาหารเมื่อเราอยากจะทำอาหารกินเองไงคะเริ่มที่มีดก่อนนะคะนี่ค่ะมีดคู่ใจของป้าป้อมอย่าตกใจค่ะป้าป้อมให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเพราะว่าป้าป้อมทำอาหารเป็นอาชีพนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้อุปกรณ์ต่างๆมันต้องครบเครื่องหน่อยบางคนใช้เรียกอย่างเก๋ไก๋คือเชฟไนฟ์แต่ว่าป้าป้อมถือว่าคือมีดใหญ่ที่ป้าป้อมจะใช้ติดมือไม่ว่าจะหั่นไม่ว่าจะซอยแต่มีดใหญ่อย่างเงี้ยนะคะป้าป้อมบอกเลยว่าไม่ต้องไปบังคับเวลาเราไปซื้อเราไปจับดูก่อนว่าถนัดมือไหมน้ำหนักใช้ได้ไหมป้าป้อมแนะนำให้มีดมีน้ำหนักนิดหน่อยนะคะการใช้มีดที่มีน้ำหนักเวลาซอยเราจะซอยได้บางเราจะหั่นเนื้อสัตว์ได้ขาดค่ะข้อควรระวังในการเลือกซื้อมีดใหญ่นะคะคืออยู่ตรงนี้ค่ะเคยเห็นไหมคะที่ตรงนี้เป็นแผ่นบางและคมระวังนะคะเวลาใช้มากๆเขาจะดันนิ้วเราให้เจ็บและอาจจะเกิดแผลได้ดังนั้นของป้าป้อมจะมีความหนาเห็นไหมคะและค่อนข้างมนลื่นสำหรับมีดใหญ่ที่มีประจำในครัวชั้นสูงเห็นไหมคะอันนี้ถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่หนามากแต่เขาโค้งพ้นนิ้วเราเห็นไหมคะจะห่างนิ้วมากดังนั้นมันไม่มีโอกาสที่ป้าป้อมจะจับขึ้นไปสูงทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นมีดอันนี้หรือเป็นมีดอันนี้อยู่ในลักษณะที่ป้าป้อมชอบเพราะว่าน้ำหนักพอดีมือถ้าทุกคนจะสงสัยว่าเวลาป้าป้อมซอยวัตถุดิบแล้วบางมากน้ำหนักของมีดก็มีผลค่ะมีดเบาๆใบมีดบางๆเกินไปมันก็ไม่สามารถซอยให้บางได้ค่ะมีดอันต่อไปที่ป้าป้อมอยากให้ทุกคนมีไว้ก็คือมีดเล็กมีดเล็กเนี่ยนะคะเป็นมีดที่เราใช้ปอกหรือใช้ถือในการปอกหอมปอกกระเทียมปอกเปลือกได้ทั้งนั้นเลยค่ะนี่คือมีดที่เราถนัดมือที่สุดน้ำหนักหรือขนาดที่ถนัดมือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะไม่ต้องไปฟังว่ามันต้องแพงขนาดนั้นดีขนาดนี้ไม่ใช่ค่ะแต่คำแนะนำของป้าป้อมมีดเล็กขนาดนี้ป้าป้อมไม่แนะนำให้หั่นลงเขียงค่ะเพราะว่าน้ำหนักไม่พอหน้ามีดก็แคบมากนะคะและในเมื่ออันเล็กความแข็งแรงเขาจะน้อยกว่าอันใหญ่ดังนั้นมันจะทำให้การลงน้ำหนักที่เขียงบ่อยๆจะทำให้ใบมีดเสียคมค่ะสำหรับมือใหม่นะคะที่จะหัดทำกับข้าวหรือทำกับข้าวง่ายๆอยู่ในคอนโดเล็กๆของเราเนี่ยแค่2 เล่มนี้ก็พอแล้วค่ะถ้าตราบใดที่เราไม่ใช่มืออาชีพเราไม่จำเป็นต้องใช้มีดเฉพาะขนาดนั้นก็ได้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ป้าป้อมอยากให้เลือกก็คือวัสดุที่ใช้ มีดที่มีใบมีดเป็นเหล็ก ใบมีดคือส่วนนี้นะคะ ถ้าใบมีดเป็นเหล็กปัญหาจะอยู่ที่ว่าขึ้นสนิมได้ง่ายแต่ก็ลับได้คมมากๆทีเดียวค่ะดังนั้นส่วนใหญ่ที่นิยมก็จะเป็นใบมีดสเตนเลสแบบนี้ค่ะเพราะว่าดูแลรักษาง่ายลับได้คมประมาณหนึ่งส่วนอีกใบมีดที่ป้าป้อมอยากจะแนะนำเพราะว่าตอนนี้เขาฮิตกันเหลือเกินค่ะนั่นก็คือใบมีดเซรามิกใบมีดเซรามิกนี่เซรามิกจริงๆนะคะตกก็แตกค่ะเพราะฉะนั้นใช้ให้ระวังถามว่าคมไหมคมและใช้ปอกผลไม้ได้ดีเพราะว่าใบมีดเป็นเซรามิกไม่ใช่โลหะเมื่อโดนความเปรี้ยวของผลไม้แล้วจะไม่เกิดสีดำบนผิวของผลไม้ค่ะมีดที่ดีนะคะจะต้องคมเพราะว่าหั่นสับซอยได้ง่ายลองเอามีดทื่อๆไปหั่นเนื้อสิคะทำอาหารรับรองไม่มีความสุขเมื่อซื้อมีดแล้วอย่าลืมซื้อหินรับมีดหรือที่รับมีดมาด้วยสมัยนี้นะคะไม่ต้องใช้หินรับมีดแบบโบราณแล้วนี่ค่ะเป็นแท่งรับมีดสมัยใหม่ขึ้นเป็นเหล็กซึ่งมีความหยาบตรงนี้ป้าป้อมใช้มีดเล็กให้ดูนะคะแต่ถ้ามือใหม่และกลัวป้าป้อมแนะนำวิธีให้ทิ่มลงกับพื้นค่ะแล้วก็ลากด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันค่ะแต่ถ้ามืออาชีพเขาเล่นกันอย่างนี้ค่ะเมื่อมีมีดก็ต้องมีเขียงสิคะเขียงมีหลายประเภทค่ะเราคนไทยเนี่ยเราจะคุ้นกับเขียงไม้กลมๆมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่เลือกไม้ที่ชอบเลยแต่ให้ระวังนิดนึงเขียงไม้เวลาล้างเสร็จนะคะต้องหมั่นเอาไปตากแดดเพื่อที่ให้เขียงไม่เก็บความชื้นไว้จำไว้เลยนะคะเขียงไม้ชื้นๆขึ้นราได้ค่ะซึ่งไม่เหมาะกับการใช้ทำอาหารในครัวเป็นอันขาดนอกจากเขียงไม้แล้วมีเขียงพลาสติกให้เลือกอีกไม่ว่าจะเป็นเขียงไม้หรือเขียงพลาสติกป้าป้อมขอให้เลือกขนาดเหมาะกับพื้นที่ทำงานของเราไม่ใช่ว่าคอนโดเรามีที่แค่เนี้ยแต่เลือกเขียงอันใหญ่ถ้าเรามีพื้นที่ใหญ่พอเขียงใหญ่หน่อยก็คุ้มค่านะคะและอีกข้อหนึ่งที่ควรระวังเราไม่ใช่มืออาชีพใช่ไหมใช้เขียงอันเดียวก็พอใน1คอนโดแต่เมื่อเราจะหั่นอะไรและไม่อยากล้างเขียงบ่อยให้เริ่มจากสิ่งที่มีกลิ่นน้อยหน่อยเช่นหั่นผักก่อนแล้วค่อยไปหั่นเนื้อสัตว์แต่ป้าป้อมขอเตือนเลยค่ะอย่าขี้เกียจขนาดนั้นนะเวลาเปลี่ยนที่จะหั่นของที่ต่างกันให้ล้างให้เช็ดเขียงให้แห้งซะก่อนค่ะกลิ่นของก่อนหน้าจะได้ไม่มาติดวัตถุดิบอันต่อไปแต่ถ้าจะให้แน่ใจจริงๆนะคะหาเขียงเล็กๆจิ๋วๆไว้หั่นผลไม้ต่างหากค่ะเพราะผลไม้เป็นสิ่งที่เก็บกลิ่นได้ง่ายที่สุดโดยเฉพาะสับปะรดมีกลิ่นคาวนิดเดียวกินไม่ได้เลยค่ะคุยเรื่องมีดกับเขียงกันมายาวพอแล้วป้าป้อมอยากทำอาหารแล้วค่ะครัวชั้นสูงทั้งทีจะไม่สอนทำอาหารเลยจะได้เหรอนี่วันนี้ป้าป้อมจะสอนทำอาหารที่ใช้เขียงกับมีดเป็นหลักวันนี้เราจะมาหัดทำพล่าปลาแซลมอนกันค่ะสำหรับพล่าปลาแซลมอนนะคะวันนี้ป้าป้อมจะใช้อุปกรณ์ครัวเท่าที่ป้าป้อมบอกนั่นก็คือ1เขียงและ2มีดของเราเริ่มต้นจากตะไคร้นะคะตะไคร้ซอยบางๆตามขวางค่ะสำหรับข่านะคะปอกเปลือกออกซะหน่อยค่ะ
ก็ใช้มีดเล็กคู่ใจของเราเนี่ยค่ะสำหรับมือใหม่ที่กลัวมีดไม่กล้าปอกแบบป้าป้อมทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะไว้ฝึกให้ชำนาญแล้วค่อยถือปอกแบบป้าป้อมค่ะหั่นเป็นแว่นบางๆและซอยให้เล็กลงอีกทีนึงค่ะต่อไปหัวหอมแดงค่ะซอยบางๆเช่นกันสำหรับหัวหอมนะคะจะสังเกตเห็นว่าป้าป้อมทำได้ง่ายเลือกอย่างนี้ค่ะในเมื่อมันเป็นลูกกลมถ้าวางลงไปเขาก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาใช่ไหมคะเมื่อเราแบะออกจะมีด้านแบนหนึ่งด้านเอาด้านแบนวางลงแต่ถ้ากลมเกินไปวางไม่ได้ป้าป้อมแนะนำให้ผ่าครึ่งก่อนทีหนึ่งค่ะจะได้วางง่ายๆและซอยง่ายๆต่อไปสำหรับใบมะกรูดนะคะป้าป้อมจะดึงแกนกลางออกก่อนจับให้หน้าใบมะกรูดเสมอกันก่อนค่ะและพับเข้ามารวมกันแบบนี้จากนั้นซอยบางเหมือนกันค่ะต่อไปนะคะพริกขี้หนูสวนจะใส่มากน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะหั่นให้เล็กลงสำหรับใบสะระแหน่นะคะป้าป้อมเด็ดและแช่น้ำไว้และหั่นให้เขาเล็กลงค่ะเราเอาผักที่หั่นแล้วนะคะใส่ชามคลุกรอไว้ก่อนเลยเพราะต่อไปเราจะหั่นปลาแซลมอนถึงผักมันจะมีกลิ่นหอมเราทำความสะอาดได้ด้วยการเอาเขียงไปล้างหรือใช้ผ้าชุบน้ำกระดาษชุบน้ำมาเช็ดให้สะอาดแบบนี้เลยค่ะเมื่อเขียงสะอาดแล้วคราวนี้เราจะมาจัดการกับเนื้อปลาแซลมอนปลาแซลมอนของป้าป้อมจะใช้เนื้อปลาแซลมอนสดเลยค่ะก่อนอื่นซับน้ำให้ค่อนข้างแห้งซะก่อนนะคะสีสันสวยงามมากเลยค่ะการทำปลาแซลมอนนะคะป้าป้อมจะไม่ใช้หนังถึงแม้เราจะซื้อมาเป็นชิ้นอย่างนี้เราก็ต้องแล่หนังออกค่ะสำหรับการแล่เนื้อปลาแซลมอนง่ายนิดเดียวเห็นแกนกลางไหมคะเฉือนลงไปตรงแกนกลางเลยค่ะแต่อย่าเพิ่งขาดนะคะพอสุดหนังแบบนี้ให้ตะแคงมีดเอาเนื้อปลาออกค่ะเห็นไหมคะแค่เนี้ยเราก็ได้เนื้อปลาแซลมอนโดยไม่ติดหนังแล้วค่ะเราก็มาแต่งตรงนี้อีกนิดหน่อยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอกแค่ความสวยงามเท่านั้นค่ะเราหั่นผักเสร็จแล้วหั่นปลาเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่จะมีมาเพิ่มอีกเพียงแค่2 อย่างเองค่ะน้ำพริกเผาเล็กน้อยส่วนน้ำยำนั่นก็คือการเอาน้ำตาลปี๊บน้ำปลาในปริมาณเท่ากันคนให้ละลายก่อนและเติมมะนาวลงไปในปริมาณที่เท่ากันอีกค่ะแสดงว่า3 อย่างน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและน้ำมะนาวเท่ากันเป๊ะๆค่ะเอาน้ำพริกเผาเล็กน้อยไม่ต้องมากนะคะละลายกับน้ำยำที่ป้าป้อมเตรียมไว้เมื่อน้ำพริกเผาแตกตัวแล้วนะคะป้าป้อมก็จะใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไปเราเพิ่มน้ำยำเข้าไปตามปริมาณที่ต้องการเลยนะคะแล้วเราก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเมื่อคลุกแล้วลองชิมดูค่ะเติมน้ำยำได้อีกเล็กน้อยนะคะใครชอบเปรี้ยวหรือว่าน้ำยำที่ทำค้างไว้ความเปรี้ยวมันจะเซ็งลงเติมมะนาวเข้าไปได้ค่ะตอนนี้ป้าป้อมว่าป้าป้อมถูกใจแล้วเรามาจัดลงจานกันเลยค่ะ
โรยหน้าข้างบนด้วยใบสะระแหน่นะคะ เสร็จแล้วค่ะพลาปลาแซลมอนอาหารจานที่ใช้มีดและเขียงเป็นหลักง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ